Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. สวัสดีครับมาอยู่กับช่องผม MB.RR วันนี้ผมจะมาทำ5วิธีเมื่อพายุเข้าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะบายเข้าไปดูนะเฮ้ยทำไมวันนี้หนาวจังวะหิมะก็ตกอีกทำไงดีทำไงดีเฮ้ยมีแล้ววิธีวิทยาศาสตร์นี่ก็คือเอาแขนใส่เสื้อโอ้ยเสื้อยากเหลือเกินโอ้ยกว่าจะใส่กว่าจะใส่ได้แทบแย่เลยหนาวเฮ้ยเหนื่อยอบอุ่นเหลือเกินอบอุ่นเข้าไปด้วยโอ้ยอบอุ่นมากเสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยสบายแล้วกูเฮ้ยฝนตกแล้วนี่โอ้ยเปียกแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยทำไงดีนะคิดคิดออกแล้วทีนี้เองหาอะไรมาสร้างบ้าน1ไม้โอ้ยได้ไม้แล้วไม้ใหญ่ซะด้วย2ใบไม้แล้วจากนี้เราจะลองมาสร้างกันเลยไปลงมือสร้างเสร็จสักทีเนี่ยเรือบ้านของข้าสบายแล้วรีบเข้าไปอยู่ดีกว่าฝนยิ่งจะตกอยู่เฮ้ยทำไมวันนี้มันหนาวจังเลยไปหาไฟดีกว่าไปจุดไฟหาไฟดีกว่าขั้นแรกวิธีจุดไฟเชื้อเพลิงใบไม้กองหินรอบดีเนี่ยเรามาจุดที่ร่มถ้าไม่จุดที่ร่มเนี่ยตายหาแน่ถ้าไม่จุดที่ต้นไม้นะถ้าไม่จุดที่ต้นไม้เนี่ยเห็นมากเข้าไปนานแล้วเนี่ยน้ำเกินขนาดอยู่ใต้ต้นไม้ความเย็นยังเข้ามาจุดเลยจุดไฟแบบใหม่จุดไฟโอ้สบายแล้วจุดไฟแล้วกันจุดไฟไฟลุกแล้วโอ้ยกว่าจะลุกแน่ไฟลุกสักทีเดี๋ยวขั้นก่อนไฟลุกแล้วดีใจว่ะโอ้ยอุ่นมากอุ่นเหลือเกินนี่แหละอาหารโอ้ยมาบีบแถวนี้เนี่ยหินมายิ่งตกอยู่หนาวเลยปะคานี่นะกินก่อนไม่รู้ว่ากินแล้วจะตายไหมแต่เราต้องกินเพื่ออยู่สอดกินเลยแล้วกันอร่อยมากอร่อยเดี๋ยวต่ออีกว่าเราต้องไปหาน้ำมาใส่นะทำไงดีฝนยิ่งตกอยู่ฝนตกมากคิดออกแล้วไปหาน้ำมาดีกว่าหาน้ำเจอแล้วกินกันดีกว่า
เฮ้ยน้ำเยอะจังเลยมีน้ำแหลกเลยเว้ยไปเอาน้ำมาจากลำธารสบายแล้ววันนี้ไปเอาน้ำดีกว่าจบแล้วครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบายผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ขอลาแป๊บเดียวบายไปละเจอกันพรุ่งนี้ผมลงคลิปบางวันนะบายบางครั้งก็ลงทุกวันบ๊ายบายไปละ Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley.